สทช.ชี้คลื่น 3,500 เมกะเฮิรตซ์ยังไม่ควรเร่งเปลี่ยนผ่านประธานกสทช.เปิดเผยว่าในมุมมองส่วนตัวยังไม่เห็นความจำเป็นเร่งด่วนในการเปลี่ยนแปลงการใช้คลื่นความถี่ 3,500 เมกะเฮิรตซ์หากการดำเนินการดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโทรทัศน์และประชาชนผู้รับชมพร้อมย้ำว่าการพิจารณาเรื่องคลื่นความถี่ต้องคำนึงถึงความต่อเนื่องของการให้บริการและต้องมีทางเลือกที่เหมาะสมรองรับก่อนการเปลี่ยนผ่านผมไม่อยากให้ปริมาณคนรับชมน้อยลงมีความยากลำบากในการรับชมเพราะฉะนั้นคลื่นนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่หลังปี 72 กับทีวีไปก่อนจนกว่าจะไปหาสิ่งที่ทดแทนให้เขาได้ประธานกสทช.ระบุว่าปัจจุบันคลื่นสำหรับกิจการโทรคมนาคมยังเพียงพอต่อการให้บริการจึงยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องนำคลื่นดังกล่าวกลับมาใช้ในทันทีพร้อมยืนยันว่าการกำหนดนโยบายใดๆในอนาคตจะต้องไม่สร้างภาระใหม่ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนโดยย้ำว่ากสทช.จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่างรอบด้านและพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบเพื่อให้การบริหารจัดการคลื่นความถี่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งผู้ประกอบการผู้รับชมและการพัฒนาอุตสาหกรรมสื่อไทยในระยะยาว